ครับผม ผมคือนายเขาเล็กคงนินอายุ38 ปีอยู่จังหวัดพัทลุง เป็นกันมาแล้วลูกเนี่ย ครับ ปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ ขึ้นเปล่าขึ้นมาก ทำมากี่ปีแล้วคะ ทำมา7 ปีแล้วทำ 7 ตึงอ่ะผมมาตึง38 ปี ค่ะ ปีแล้ว ไปเริ่มทำได้ยังไงคะ เป็นเหมือนเราขึ้นผมขึ้นตันเล่นไรเบียดี ครับ แล้วมันยากไหม มันไม่อยากอะไรกันแล้วอะถ้ามันอยากร้อนเดือนดูก้นเดือนนายเวลาก้นตกลงเหลือกลงไปต่างจังหวัดเดี๋ยวก้นไม่ตกหลาเลย ครับ แล้วเคยมีพลาดไหมปีนแล้วมี ร่วง ตก ไหม ไหมมีไหม ไม่ไก่ไม่เกยไม่ประมาทกัน อะไรรายได้ดีกว่ากันคะระหว่างพร้าวกับหมาก ว่ามาเปล่าอะไรดีว่าเลยแต่ว่าขึ้นมากได้มาก แล้ววันหนึ่งที่เก็บเนี่ยเก็บได้มากสุดกี่ลูกคะ มาเปล่ามากชุด700โอ้เต็มกระบะกันลบ 700 กว่าลูก ครับ อุ้ย อุ้ยลิงเลิงอายเลยนะคะเนี่ยปีนอย่างเงี้ย มานี่เราผมไม่ได้แป๊บเดียวผมขึ้นไม่รักหน้าที่ คือเร็วกว่าเยอะอะ ครับ เราเร็วกว่าเยอะ ครับผมใจเขี้ยว แล้วโอ้โหงานนี้ที่มันอันตรายนี่ไม่กลัวเหรอคะ ไม่กลัวทำเบื่อลูกนี่ลูกข้ามมาที่กินนู้นลูกเมียอดอยากเพิ่งกลัวเราถ้ากลัวไม่ได้ใจ อ๋อ ทำเบื่อลูกให้ลูกอดเมียอดอยู่ได้อุ้มตายก็ได้อุ้มโยม โทษนะคะขออนุญาตปรบมือให้คุณพ่อหน่อยได้ไหม ครั คะ บผม โอ้ผมไม่สนอะยังไงก็ลูกต้องมีค่าขนม แล้วเคยมีช่วงหนักๆในชีวิตบ้างไหมคะ ยังนักดูเดือนดูก้นคุณไม่ไก่ได้อันเลยอย่างนี้ไม่เวียกบ้านไปยืมเบี้ยเขา ยืมไปเยอะไหมฮะ ยืมไม่งานยืมเยอะเพราะว่าดูเวลาที่เราไม่ลำบาก ตอนนี้วางแผนอะไรในอนาคตในชีวิตไว้บ้างคะ บอกแฟนว่าให้ลูกใหญ่หายเหมือนป้าใหญ่ลูกไม่เอื้นดูหามากินเหมือนผม เขาเคยเห็นพ่อทำงานไหมเคยมาดูพ่อ เคยไปดูไหม คนน้องไปกับผมกันไปเหยียบเบรกเพราะว่าให้วัน200มั่งวัน100มั่ง20 บาทมั่งนี่หลายยิดการว่ายิด ค่ะ แล้วเคยได้ขึ้นไปไหมฮะ ลูกคนนี้ได้ขึ้นมะพร้าวบ้างไหมฮะ ไม่ให้ขึ้นหรอก นี่ไง ได้ขึ้นทำไมอะ เที่ยว กลัวตก มันอ้วนกัน อ้วน ครับกินคิ้ว เนี่ยดูซิกับตัวเองนะ กับตัวเองไม่สน เท่าไหร่ แต่ เท่ากัน ลู กับ แต่ ลู ลู ก ก เนี่ย ไม่ได้อะ คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ ครับ สุดๆวันนี้ต้องมาโชว์เกี่ยวกับการปีนแน่ ๆ แหละ อืม ครับ แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ โอ้ทุนการศึกษาให้ลูก อ๋อก็ไม่พ้นเรื่องลูก ทั้งสองคน ครับผม ครับ ห่วงลูกว่าเผื่อนี้ผมไม่กลัวไม่ร่วงเลย อ๋อ ครับ ให้ลูกหมดเลย ครับ หาทุนการศึกษาให้ลูก ครับ ครับ สุดยอด เอาละอยากดูฝีมือการปีนแล้วค่ะ ครับ ครับ ปีนชนิดที่ลิงเลิงตกงานหมดแล้ว ตอนนี้ พร้อมไหมคะ ครับผมกับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ เชิญครับ สวัสดีครับพี่สแลกครั ส บ วัสดีครับ สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับ มี 2 ประโยคอยากจะพูดถึงสแลกนะครับ คนนี้เป็นคนที่ยิ้มสู้กับทุกเรื่องราวในชีวิต ผู้ชายคนนี้คือยอดมนุษย์ครับ สิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นในความสามารถของเขาที่สุดคือการขึ้นที่สูงครับ เรามีการวางแผนกันคุยกันกับทีมงานว่า จะทำอย่างไรจะนำต้นมะพร้าวมาตั้งตรงนี้ เฮ้ย ให้ได้สูง 16 เมตร โอ้โห มีการคิดกันว่าถ้าเราสร้างฐานรากแล้วเราเทพื้นเราปลูกต้นมะพร้าวขึ้นไปเนี่ยใช้เวลา 2 ปีครึ่ง ครับ เรารอฮะ เราเจอกันใหม่ 2 ปีข้างหน้าไหม ทีนี้มันรอไม่ไหวครับ รอไหวไหม2 ปีครึ่งนี่ ไปแบบลุงดีว่า ไปบ้านเราเนาะ ลงนี่ นี่ต้องฟังเขานี่ต้องฟังเขา ปัตตารุ่ง กรรมการเราก็รู้ ไป เรามีเวลารอ ปัตตารุ่ง แต่เขาไม่สะดวก เออ งั้นไปพัทลุงนึง ครับ ผัด ไป ลู นะ กผัดลูก พร้อมไหม พร้อมครับ ไปยืนข้างโต๊ะเลยครับ เชิญครับเชิญครับท่านคณะกรรมการครับภารกิจนี้เราบันทึกไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็อย่างที่บอกคือว่าถ้าปลูกในรายการมันกินเวลา 2 ปี เสีย 2 ปี ดายอยากเห็น อืม ปีเกิน2 ปี ไปบ้านเราเนาะ ครับ พัทลุงนะ ครับปันลุง ทีมงานครับ ขอสัญญาณภาพเลยครับ นี่ครับอำเภอกงหรา สวยนะ พัทลุงครับ สูงมากครับ โอ้ยมันสูงขนาดนี้เลยเหรอครับ ประมาณ 16 เมตรครับ โอ้ยที่ปีนคือต้นอย่างนี้ ต้น เลย มะ เหรอ พร้าวนี่คือลูกที่เป็นเป้าหมายนะครับ ครับ เรามีติดกล้องที่บนหน้าผากโซล่าด้วยนะครับ เนี่ยครับมุมมอง ครับ สูงมาก
เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่คืออะไรครับ พอปลาโปก เอามาเพื่อให้ ปั่นตีน้ำจับ มันช่วยทำให้อะไรครับ ช่วยหายกล้ามโอ้ยตึงดินมัน อ่า ก้าววัน เวลามันขึ้นไปแล้วมันช่วยในการยึด ก้าววัน ยึดเกาะ ก้าวจับดีปวดตนเริ่มเน้น เออไม่ใช้ได้ไหมครับ ไม่จ่ายขึ้นอยาก ขึ้นยาก ขึ้นยาก อันนี้จำเป็นมากสำคัญมาก นก้าวได้เลย นี่คือตัวช่วยเลยขาดไม่ได้เลย ครับ เราท้าโซแระให้เก็บมะพร้าวอ่อนให้ได้ 3 ลูก ครับ ภายในเวลา 90 วินาที ทีมงานครับ ภารกิจมาเลยครับอื้อหือมันสูงจริง เฮ้ย ๆ นี่แหละครับ นี่ไง เฮ้ย อุ้ย ขึ้นอย่างนี้เหรอ นี่แหละครับที่ผมบอกว่านี่คือยอดมนุษย์นะครับ โอ้ยนี่สูงนะนี่ สูงมากครับ สูงนะ ไปเร็วมากนะครับ เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ ใช้เวลาขึ้นไปประมาณ 25 วินาทีครับ แล้วก็ต้องเลือกมะพร้าวอ่อนครับ จับมืออย่างนี้เลยเหรอ นี่ตอนนี้คือใช้มือเดียวจับนะครับ มาแล้วครับ อะไรเกี่ยว นี่ใช้อะไรเกี่ยวครับ เกี่ยว อ๋อใช้เคียวเกี่ยวครับ ลูกแรกครับ โอ้โหมันสูงแล้วนะ มันสูงมากเลยแหละมันสูง ลูกที่ 2 เจอยังครับ มุมเมื่อกี้ไม่ได้เลยมุมเมื่อกี้ ลูกที่ 2 ได้ไหมครับ ยังเกี่ยวไม่ได้ครับไปแล้วครับ ลูกที่ 2 ครับ ปล่อยแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหสูงมาก ลูกต่อไป ะ ลูกที่ 3 ครับ แล้วมือเดียวอ่ะ มือหนึ่งเกี่ยวนะครับ สังเกตที่เท้านี่เกรงเลยนะครับ เสียงหายใจครับคุณลูกการครับ ไม่ใช่แค่นี้ต้องลงด้วยนะครับ ต้องลงไปด้วยนะครับ ให้ทันเวลาครับ และนี่คือจังหวะการลงครับ โอ้โห โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย โอ้โห เหนื่อย 3 ลูกครับ ใช้เวลาไป 83 วินาทีครับ โอ้โหโซล่าปกติเวลาขึ้นมะพร้าวไม่ได้เร็วแบบนี้ ครับ เพราะมันมีเวลามากำหนด มันไม่มีตัวป้องแบบไม่มีตัว พี่โตเขาห่วงว่า ป้กันอะไรเลยครับ กลัวตก ก็จับมือเดียวแล้วก็ ไม่กลัว ไม่มีทางตกในความคิดเรา ไม่ตกพอเชื่อมือแล้วว่าไม่ตก ทีนี้เนี่ยมันได้ 3 ลูกแล้ว แต่โจทย์ที่เราท้าทาย ต้อง คือ มาดูอีก ต้องเป็นมะพร้าวอ่อนด้วย มะพร้าวอ่อนต้องเป็นแบบนี้ครับ ทีมงานครับ ขอตัวอย่างมะพร้าวอ่อนครับ นี่คือมะพร้าวอ่อนครับ คือจะต้อง มะพร้าวอ่อนนะครับ ต้องขูดมาแล้วเนื้อต้องแบบ ครูครับ บางๆครับ ฮะ ช่วงนี้เขาไม่ให้ใช้ช้อนกลางนะฮะ อันนี้ก็เป็นช้อนครูไงคะ อย่ามาแบ่งกับครู ใน นะคะ ความหมายคือไม่แบ่งใครฮะ ค่ะ ถ้ามะพร้าวอ่อนเนี่ยเนื้อจะบางมาก โอ้ย นุ่มมาก ตายแล้ว รู้เลยใช่ไหมฮะ โอ้ย นุ่มเลยครับ นี่คือมะพร้าวอ่อน โอ้อ่อนจริงๆ แล้ว อ่ะ เขากินเนื้อหรือกินน้ำฮะ กิน น้ำด้วยเนื้อด้วย กินเนื้อกินน้ำกัน เราเข้าใจแล้วนะครับว่าอะไรคือมะพร้าวอ่อน ค่ะ และช่วงต่อไปคือการเฉลยว่า 3 ลูกที่โซและเก็บลงมาได้เป็นมะพร้าวอ่อนหรือเปล่า มั่นใจกี่เปอร์เซนต์ว่าเป็นมะพร้าวอ่อนทั้งหมด เต็มร้อยเลย แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ เต็มร้อยเลย ไม่พลาดเลยเหรอ ไม่ปัด เรารีบนะเรารีบนะ ไม่ปัด ปราดไหม ไม่ ไม่เนี่ย ครับ แน่ใจนี่ เชื่อใจเลย ไปดูเฉลย ครับ ทีมงานครับ ขอเฉลยครับ ลูกแรกครับ ฟันแล้วครับ โอ้โหเขาแม่ เฉาะกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวต้องขูดดูครับ ดูเนื้อครับ โอ้โห ชัดเจนครับ ชัดเลย ลูกแรกมะพร้าวอ่อนครับ ลูกต่อไปครับ เปิดขึ้นมาครับ ต้องขูดทดสอบครับ โอ้ โอ้ นี่ก็ โห อ่อน เป็นวุ้นเลยครับ มะพร้าวอ่อนครับ เอ้ย ลูกสุดท้ายครับ ชัดเจนมากครับ ขูดง่ายมากครับ โอ้โห มะพร้าวอ่อนครับ โจทย์แรกครับ ผ่านครับ ภารกิจต่อไปที่เราจะท้าทายโซและไม่ใช่ต้นมะพร้าว แต่เป็นต้นหมากครับ ทีมงานครับ ขอภารกิจสุดท้ายครับ
เราเอาฟางมาวางไว้เพื่อความอุ่นใจของทีมงานนะครับ นี่คือต้นหมากครับ มันบางกว่าต้นมะพร้าวครับ บางมากอะ บางมากครับ แต่ละต้นสูงประมาณ 12 เมตรนะครับ มีธงสีแดงอยู่ครับ วันนั้นร้อนมากครับ ต้องเติมพลังให้ชื่นใจหน่อยครับ เย็นๆครับทีมงานอธิบายกติกานะครับว่าทำยังไงบ้างครับ ต้องเก็บธงสีแดง 3 ธงนี้ครับ เงื่อนไขคือเรื่องเวลาครับ นี่คือกล้องที่ติดที่หน้าผากของ โอ้ยสูง ซอแร มาก นะครับทางคณะกรรมการครับ นี่คือตัวช่วยครับ เราท้าทายซอแรทำสิ่งนี้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ 3 ต้นเนี่ยนะ 3 ต้น แต่ละต้นสูง 12 เมตร โอ้โหกว่าจะขึ้นกว่าจะลง แล้ววิ่งไปอีกต้นหนึ่ง เราท้าทายทำสิ่งนี้ครับ เก็บธง 3 ธงในเวลา 60 วินาที สูงมากด้วย ซอแรครับ โจทย์นี้ยากหรือง่าย หายครับ ง่ายจะบอกกรรมการหน่อยว่าง่าย เพราะ ง่าย ตาเขาขวางใส่ผมมากเลย จริงเหรอ ไม่มีทางอ่ะ มันดูยากมากเลยนะ ขึ้นก็มี 10 แล้ว ไม่ ขึ้นไปลงไป ขึ้นทุกวัน สบายเขาขึ้นทุกวัน คือโจทย์ที่เราคิดมาครับ เราดูว่าผู้ร่วมรายการจะเป็นไปได้ไหม โจทย์นี้ถ้าเกิดให้เวลามากกว่านี้ซอแรกเขาจะรู้สึกว่าอื้อหือหยามเขาหยามเขา มันสูงเท่าไหร่นะ 12 เมตรครับ 2 เมตร โอ้โห อย่างน้อยเลยนะ ปีนขึ้นไปต้องมี วิ่งหนึ่งนาที 10 ลงอับกระโดดลงไปเลย พี่หอย 20 เดี๋ยวดูฝีมือยอดมนุษย์ของผม เขามีวิธีจะพิชิตโจทย์นี้ครับ 60 วินาทีนะครับ เก็บธงจากต้นหมาก 3 ต้นครับ ธงแดงนะครับ มันสูงมาก แล้วต้นโอ้โหเล็กมากไปแล้วครับ ฟิตมาก เฮ้ยต้นมันเล็กนิดเดียวเองอะ ต้นบางมากครับ อุ้ยต้นมันโยกด้วยไง มุม นี่คื นี้น่ากลัว โอ้ยเวลาตอนนี้ 15 แล้วอ่ะ อย่าบอกว่ากระโดดไปอีกอันหนึงนะ เปลี่ยนต้นครับ ได้ธงที่ 2 ครับ แล้วจะไปที่ต้นที่ 3 ครับ ต้องเอ็นครับ ต้องใช้แรงเหวี่ยงครับ ต้นที่ 3 ครับ แล้วก็ดึงธงแล้วลงครับ อุ้ยไม่ เรียบร้อยครับ 42 วินาทีครับ โอ้โห เฮ้ย เนี่ยเขามาลำบากเพราะฟางของเราเนี่ย จริงๆ ไม่มีฟางอ่ะ เดินสบายแล้ว ชีวิตเขาดีมาตลอด โอ้ยยังไม่เอาฟาง ใช่ ให้ด้ ใช่ วย ใช่ใช่พี่หอยพูดถูกโซล่าครับ มีฟางกับไม่มีฟางอะไรดีกว่า ไม่ว่างอีกว่า เขาลงมาแล้ว ทำให้เขาดูทุลัก ภา ทุ ระ เล ไป เขา สร้าง เสีย ภา จังห ระ วะ ให้เขา ผม อะ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีฟางนะเขาลงมาปุ๊บแล้วก็ตีลังการาวดอฟอีก1 ทีเลย ครับเป็นความผิดของรายการ ต้องขอโทษโซล่าด้วยท่านกรรมการครับ เฮ้ยแต่เหลือเชื่อมากเลยอะ ยอดมนุษย์ เข้าใจผมหรือยัง ค่ะ คือไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับ จริง นี่คือผู้ชำนาญในอาชีพอย่างแท้จริง ครับ ท่านคณะกรรมการครับ ทีมงานครับโซล่าครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ เชิญตรงกลางเวทีนะครับโซล่าครับ โอ้ยนี่โหดมาก ท่านคณะกรรมการครับ วันนี้เราได้รู้จักกับซอแระได้เห็นรอยยิ้มของเขาทั้งวัน ใช่ เขาเป็นคนที่ยิ้มสู้กับชีวิตครับ ไม่ว่าจะหนักหรือเหนื่อยแค่ไหนเขาทำได้เพื่อลูกครับ ทั้ง 3 ท่านครับรู้สึกยังไงกับซอแระครับ รู้สึกดีใจแทนครอบครัวของซอแลตมาก ๆ เลยนะ ครั คะ บ คือซอแลตเป็นลูกผู้ชายสมบูรณ์แบบจริง ๆคำว่าลูกผู้ชายมันคืออะไร มันคือ มันไม่ใช่แค่ความแข็งแรงทางร่างกายนะ ซึ่งมีแล้วชัดเจนมากด้วย แต่มันคือความแข็งแกร่งทางจิตใจอะ่ะ มันคือความรับผิดชอบ ครับ มันคือความเสียสละ ครับ มันคือความเป็นผู้นำค่ะ สิ่งที่ซอแลทำเนี่ยคือความเป็นผู้นำของครอบครัวจริง ๆ ที่จะนำพาครอบครัวพาภรรยาตัวเอง ลูกของตัวเองให้ไปมีชีวิตที่ดี ครับ ตัวเองจะเหนื่อยจะยากจะอะไรก็แล้วแต่เลย เอาความรู้สึกตัวเองไว้ข้างหลังเลย เอาความสุขของลูกเมียไว้ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหอันเนี้ย ครับ คือเต็มภาคภูมิค่ะสำหรับลูกผู้ชายคนหนึ่งขอบคุณมากๆค่ะ ท่านผู้การครับทุกวันนี้ครับที่ซอแลเขาทำงานหนักเนี่ยพอตื่นมาทุกเช้าเนี่ยสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาคือลูกและครอบครัวครับ และนี่คือความฝันที่ซอแลมาซูเปอร์100ในวันนี้ครับ อยากมาขอทุนการศึกษาให้กับลูกทั้ง 2 คนครับ ทั้ง 3 ท่านครับ พยายามเพื่อลูกอย่างเดียวอย่างนี้ พวกเรา 3 คนไม่ได้แล้วล่ะครับ
พวกเรา 3 คนให้ ผ่านครับ โซแลครับ พี่ซุปได้บอกเล่าเรื่องราวความสามารถ ครับ เรื่องราวชีวิตของโซแลไปยังผลิตภัณฑ์คอเกตว่า เราค้นพบค้นเจอผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยิ้มสู้กับทุกวัน โดยมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อลูกและครอบครัว ครับ ทางผลิตภัณฑ์คอเกตยินดีมากและดีใจมาก อยากช่วยเติมเต็มความฝันให้กับซอและขอมอบงบประมาณ เป็นทุนการศึกษาให้กับซอและไปมอบให้ลูก ครับ 45,000 บาทจากผลิตภัณฑ์คอเกตครับ ซอและครับ ครับ ความฝันที่ตั้งใจเดินทางมาจากพัทลุงเป็นจริงแล้ว ครับ มีอะไรอยากจะบอกกับน้องสายน้องสันจากใจของพ่อคนนี้ บอกลูกได้เลยครับ แต่ปะทำให้เราท่านเนอร์ลูกบ้าวาทำให้คิวโซ่เผื่อลูกบ้าวนะลูกเศร้ากันทำเผื่อลูกนี่ผมไม่อยากเที่ยวเชื่ออีกวิธีผมไม่อยากทนว่าทำไปลูกอย่างเดียวไม่ได้เปรียบหรอกมันก็เปลี่ยนเลย นี่คือความรู้สึกจากใจจริง ๆ ของพ่อคนหนึ่งที่รักลูกแบบเปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้ครับ ผู้ชายคนนี้คือแรงบันดาลใจของเราในวันนี้นะครับ ยอดนักปีนมะพร้าวจากพัทลุงครับซอแลครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับซอแลครับ ครับ ก่อนไปฝากรอยยิ้มให้คนทั้งประเทศได้ไหมครับ 1 2 3ยิ้มสู้น่ารักมากขอบคุณครับซอแลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ